แพทย์เตือนนะคะในช่วงของฤดูวางไข่ให้ระวังโรคไข้เลือดออกหลังพบแนวโน้มอาการเจ็บป่วยพุ่งสูงขึ้นตั้งแต่ต้นปีค่ะเวทีเสวนาไข้เลือดออกยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกันเผยข้อมูลการเจ็บป่วยของผู้ป่วยไข้เลือดออกปีที่ผ่านมาสะสมสูงถึง 14,397 คนเสียชีวิต88คนติดง่ายในกลุ่มเด็ก5ขวบถึง14ปีแต่อัตราส่วนของการเสียชีวิตจะพบมากสุดในช่วงอายุ 45-54 ปีและ65ปีขึ้นไปโดยเฉพาะกลุ่มผู้มีความเสี่ยงผู้มีโรคประจำตัวแพทย์คาดว่าในปีนี้แม้จะยังไม่มีตัวเลขสถิติออกมาอย่างชัดเจนแต่ก็มีแนวโน้มผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาการป้องกันนอกจากกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแล้วคือการฉีดวัคซีนค่ะโดยฉีด2เข็มป้องกันได้นานถึง8ปีช่วยลดอัตราความรุนแรงได้ถึง 80% ที่สำคัญหากเคยป่วยแล้วอาจป่วยซ้ำได้อีกค่ะ